ทะเลแคริบเบียนน่านน้ำที่สำคัญของทวีปอเมริกากลางบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของอ่าวเม็กซิโกเชื่อมต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติกทะเลแคริบเบียนนั้นได้ชื่อว่าเป็นขุมสมบัติแห่งความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตทางทะเลเป็นที่ตั้งของแนวปะการังที่สวยงามท้องทะเลแห่งนี้มีเรื่องราวที่ชวนให้หลายคนสนใจค้นคว้าหาคำตอบกับความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติมาท่องไปในทะเลแคริบเบียนเพื่อติดตามศึกษาเรื่องราวน่ารู้ในท้องทะเลนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ 1. ประกอบไปด้วยเกาะต่างๆมากกว่า 7,000 เกาะทะเลแคริบเบียนอันกว้างใหญ่เป็นที่ตั้งของเกาะต่างๆมากมายรวมมากกว่า 7,000 เกาะประกอบไปด้วย 13 รัฐอธิปไตยและดินแดนที่เป็นเขตปกครองตนเองใหญ่น้อยกระจายอยู่ทั่วท้องน้ำทะเลสีฟ้าครามที่ส่องประกายระยิบระยับหลายเกาะเป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศยอดนิยมของนักท่องเที่ยวอย่างจาเมกาและสาธารณรัฐโดมินิกันเรื่อยไปจนถึงความงามของเกาะและชายหาดอันห่างไกลและเงียบสงบของเกรนาดาและเซนต์ลูเซียโดยแต่ละเกาะนั้นมีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามสภาพภูมิประเทศและชนพื้นเมืองท้องถิ่นซึ่งในแต่ละปีนั้นมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้ามาในดินแดนแถบนี้ 2. ทะเลที่ลึกที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลกทะเลแคริบเบียนเป็นท้องทะเลที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของมหาสมุทรแอตแลนติกและมีความลึกที่สุดเป็นอันดับที่ 5 ของโลกที่ระดับ 7,686 เมตรจากระดับน้ำทะเลรองจาก 4 มหาสมุทรสำคัญของโลกคือแปซิฟิกแอตแลนติกอินเดียและมหาสมุทรใต้แต่หากเปรียบเทียบเฉพาะท้องน้ำในระดับทะเลด้วยกันแคริบเบียนนั้นนับเป็นทะเลที่ลึกที่สุดในโลกลึกกว่าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลจีนใต้โดยจุดที่ลึกที่สุดนั้นอยู่ที่ร่องน้ำเคแมนซึ่งตั้งอยู่ระหว่างหมู่เกาะเคแมนกับจาเมกาความลึกของทะเลแคริบเบียนแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งธรณีวิทยาที่หล่อหลอมพื้นที่บริเวณนี้มานานเป็นเวลาหลายล้านปี 3. ภาษาที่ใช้กันแพร่หลายไม่ใช่ภาษาอังกฤษจากการสำรวจประชากรในแถบทะเลแคริบเบียนในปี 2001 พบว่า 62% ของชาวแคริบเบียนพูดภาษาสเปนเป็นภาษาแรกและมีเพียงประมาณ 15% เท่านั้นที่พูดภาษาอังกฤษอย่างไรก็ตามในบางพื้นที่อาจจะมีการใช้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานแต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยเนื่องจากภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาท่องเที่ยวอย่างไม่เป็นทางการเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จากสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมาพักผ่อนที่แถบแคริบเบียนนี้ 4. 2 ประเทศในเกาะเดียวที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลกเกาะเซนต์มาร์ตินเป็นเกาะที่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในโลกที่มีคนอาศัยอยู่ร่วมกันโดยแบ่งออกเป็น 2 ประเทศครึ่งเกาะทางตอนเหนือคือแซงมาแตงซึ่งเป็นดินแดนในการปกครองของฝรั่งเศสและครึ่งตอนทางใต้คือซินต์มาร์เทนซึ่งเป็นของราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์เกาะเล็กๆแห่งนี้มีพื้นที่เพียง 34 ตารางไมล์หรือ 87 ตารางกิโลเมตรมีหาดทรายขาวหลายสิบแห่งมีภูเขาเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากทั้งแอฟริกาแคริบเบียนและยุโรปมีงานเฉลิมฉลองเทศกาลคาร์นิวัลที่เกาะแห่งนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเกาะ2 สัญชาตินี้จึงมีเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเยือนทุกปี 5. ทะเลสาบเดือดแหล่งศึกษาธรรมชาติวิทยาที่น่าสนใจทะเลสาบเดือดตั้งอยู่ที่ประเทศโดมินิกาในอุทยานแห่งชาติมอนทัวปีดองซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกขององค์การยูเนสโกโดยทะเลสาบเดือดนี้เป็นแหล่งน้ำที่ตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลมากกว่า 2,600 เมตรมีลักษณะเป็นภูก๊าซที่ปล่อยไอน้ำและก๊าซออกมาแม้ว่าจะมีทางเดินขึ้นเขาแต่ก็ขึ้นถึงบ่อน้ำได้ยากเนื่องจากสภาพหนทางที่เต็มไปด้วยโคลนและแอ่งน้ำที่นี่อยู่ในป่าเขตร้อนตามธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ผสมผสานกับลักษณะภูเขาไฟอันงดงามซึ่งเป็นที่สนใจของนักวิจัยในการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และธรรมชาติวิทยาเป็นอย่างมากอุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ภูเขาไฟสูง 1,342 เมตรด้วยเนินสูงชันและหุบเขาที่มีรอยบากลึกมีภูก๊าซ 50 จุดทั้งน้ำพุร้อนทะเลสาบน้ำจืด 3 แห่งและภูเขาไฟ 5 ลูกตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 7,000 เฮกเตอร์หรือ 70 ตารางกิโลเมตรของอุทยานพร้อมด้วยความหลากหลายทางชีวภาพที่อุดมสมบูรณ์ด้วยลักษณะทางธรรมชาติที่มีคุณค่าคู่ควรแก่การยกย่องให้เป็นมรดกโลก 6. มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่มาก
แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะรู้จักเพียงแค่ภูเขาไฟแถบหมู่เกาะแปซิฟิกหรือบริเวณวงแหวนแห่งไฟเท่านั้นแต่ดินแดนในแถบทะเลแคริบเบียนเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟหลายแห่งทั้งที่ดับไปแล้วและยังคุกรุ่นอยู่โดยภูเขาไฟซูฟรีแอลฮิลบนเกาะมอนเซรัตเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกภูเขาไฟในทะเลแคริบเบียนส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของทะเลหรือเลสเซอร์แอนติลิสทั้งในโดมินิกาเกรนาดาและเซนต์ลูเซียโดยรวมแล้วมีภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตพร้อมปะทุอยู่ตลอดเวลามากถึง19ลูกในทะเลแคริบเบียนแต่ไม่ได้แปลว่าพวกมันจะปะทุพร้อมกันเสมอไปเพียงแต่มีแนวโน้มที่จะปะทุอีกครั้งในบางจุดเท่านั้น 7. เป็นที่ตั้งของรันเวย์ที่สั้นที่สุดในโลกสนามบินฮวนโชอีแอโรสกินบนเกาะชาบามีรันเวย์เชิงพาณิชย์ที่สั้นที่สุดในโลกด้วยความยาวเพียง 1,312 ฟุตหรือประมาณ400 เมตรใกล้เคียงกับความยาวของเรือบรรทุกเครื่องบินจำเป็นต้องใช้นักบินที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษเพื่อแลนดิ้งบนเกาะนี้โดยเฉพาะรันเวย์ดังกล่าวมีชื่อเสียงถึงขั้นปรากฏบนสแตมป์ของซาบาและร้านขายของที่ระลึกมีเสื้อยืดที่สกรีนคำว่าฉันรอดจากการลงจอดที่ซาบาหรือ I survived the Sabah landing 8. แนวปะการังที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกเมโสอเมริกันลิฟแนวปะการังเมโสอเมริกันใต้ทะเลแคริบเบียนนี้กินพื้นที่ตั้งแต่ประเทศเม็กซิโกเบลิสกัวเตมาลาและฮอนดูรัสเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตกซึ่งทอดยาวกว่า 700 ไมล์หรือ 1,126 กิโลเมตรจากปลายด้านเหนือของคาบสุดยูคาทานลงไปถึงหมู่เกาะบริเวณอ่าวฮอนดูรัสถือเป็นแนวปะการังที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกรองจาก Great Barrier Reef ในออสเตรเลียปะการังหลากหลายชนิดอันตรการตาก่อตัวเป็นพื้นที่รกร้างใต้น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและอาหารของปลาเต่าทะเลและฉลามหลายร้อยสายพันธุ์ตามชายฝั่งป่าชายเลนเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและนกชายฝั่งตลอดจนทำหน้าที่เป็นเกราะปกป้องพื้นที่ชายฝั่งจากความเสียหายที่เกิดจากพายุเฮอริเคนและพายุที่รุนแรงระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวาและหลากหลายของที่นี่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลทำให้ที่นี่เป็นสวรรค์สำหรับนักดำน้ำตื้นและนักดำน้ำลึก